เลข1ถึง8ในหมวดที่1งั้นเลือกหมายเลข9ครับ ถามว่าถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรได้ก็คือผมจะไม่ให้แม่ ตอนนั้นผมได้มา 30,000 บาทแต่ว่าผมได้แค่1,000 เดียวไปโรงเรียนอ่ะพี่คิดว่ามันแฟร์ไหมล่ะผมเนี่ยชอบลืมรูดซิป ผมไม่ได้อยากจะเปิดซิปให้ทุกคนดูนะแต่ว่าผมเป็นคนขี้ลืม โอ้โหอันนี้มันมากคือตอนเด็กๆเนี่ยแม่ผมเนี่ยไม่ค่อยให้ตังค์ไปโรงเรียนผมก็เลยต้องไปยืมเพื่อนโอ้ทำไมมึงไม่คืนกูเลยวะเนี่ยมึงมายืมกูทุกวันเนี่ยมันทวงทุกวันแล้วผมอายเหมือนกันนะที่แบบว่าผมไม่มีตังค์คืนอ่ะขอบคุณมากเลยไททันแม่ก็บอกว่าดีแล้วได้ใช้ชีวิตแม่พูดอย่างนี้คนเดียวที่เป็นหมอดูก็คือแม่ผมเนี่ยจะดูดวงให้ผมคนเดียวโฟสเนี่ยเมื่อคืนแม่ฝันว่าโฟสได้เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เด็กอะใช่ผมก็งงว่าไปเอามาจากไหนวะแม่ฝันไม่ผิดแม่ว่าแม่มีลางขอบคุณแม่ผมนะครับที่ปลูกฝังให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นในตัวผมครับสวัสดีครับ The Standard Pop ครับอยู่ในช่วง The Interview Pick a Card with Sport ครับพิกอาการ์ดเกมที่ทำความรู้จักผู้เล่นผ่านการ์ดคำถามโดยผู้เล่นแต่ละคนจะผลัดกันเลือกการ์ดคำถามคนละ1 ใบโดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด5 ระดับโดยเรียงจากคำถามที่ง่ายไปสู่คำถามที่ลึกมากขึ้นซึ่งมีหมวดหมู่ดังนี้ความรักอาชีพการเงิน role play ความลับผู้เล่นสามารถอธิบายหรือเล่าคำตอบเพิ่มเติมได้อย่างอิสระเพื่อให้ผู้ชมได้รู้จักตัวตนมุมมองและประสบการณ์ของแต่ละคนมากขึ้นเลือกหมายเลข9ครับเอาหมายเลข4แล้วกัน4หมวดเส้นทางเลเวลที่1นะครับผมงานแรกที่เคยทำในชีวิตคืออะไรผมเคยไปถ่ายโฆษณาครับตั้งแต่3 ขวบนะแม่พาไปถ่ายโฆษณาเป็นโฆษณาคล้ายๆขิงครับขิงใช่ดื่มขิงแล้วจะหายหวัดอะไรเงี้ยวันนั้นก็แบบว่าเขาจำได้ว่าเขาให้ทำเป็นแบบฮัตชิวฮัตชิวฮัตชิวอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วก็ถ่ายเป็นเล่นกับพ่อแม่อะไรเงี้ยก็เป็นงานแรกที่เคยทำสกิลที่ได้จากงานนั้นคืออะไรอ่ะสกิลการทำงานแล้วกันเพราะว่าผมเป็นคนขี้เขินนะครับอาจจะแสดงออกในการแบบทำนู่นทำนี่แต่ว่าพอถึงหน้ากล้องจริงๆแล้วอะไรเงี้ยผมเป็นคนขี้เขินผมทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันมีบทที่ต้องพูดใช่ไหมพูดอยู่ไลน์หนึ่งอ่ะพูดขายของผมก็พูดอยู่อย่างนั้นอ่ะ10 เทคก็แล้ว20 เทคก็แล้วก็พูดไม่ได้สักทีให้แม่ผมจำได้ว่าผมให้แม่ถามว่าถ้าเปลี่ยนแปลงอะไรได้ก็คือผมจะไม่ให้แม่ ตอนนั้นผมได้มา 30,000 บาทแต่ว่าผมได้แค่1,000 เดียวไปโรงเรียนอ่ะหักไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์90 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะพี่คิดว่ามันแฟร์ไหมล่ะHidden Fact เรื่องลึกอาบน้ำแปรงฟันสระผมล้างหน้าทำอะไรก่อนหลังแปรงฟันสระผมล้างหน้าแปรงฟันผมแปรงฟันก่อนแปรงฟันเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็สระผมเสร็จแล้วก็ล้างหน้าใช่สุดท้ายผมว่าคนปกติก็น่าจะทำแบบนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่เกิด ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วพี่ทำอะไรตื่นเช้ามาพี่จะทำอะไรใส่สูทไปทำงานเลยเหรอช่วงที่ทำงานหนักๆใช่ไหมนาฬิกาปลุกเนี่ยมันไม่มีเสียงมันเนี่ยไม่สามารถทำให้ผมตื่นได้อะพี่คือถ้าโลกนี้เนี่ยไม่มีคำว่านาฬิกาปลุกเนี่ยผมว่าคงนอนทั้งวันทั้งคืนนะพี่ ผมสามารถหลับไปแล้วผมไม่รู้เรื่องว่านาฬิกามันปลุกแล้วอ่ะใช่มันแบบหลับลึกจะตื่นเพราะว่าแม่มาปลุกโฟสสายแล้วตื่นได้แล้วอะไรเงี้ยค่อยได้ยินเสียงเคาะประตูอ่ะใช่ก็ชั่วโมงนึงมั้งอาจจะชั่วโมงนึงก็อ่านไปเรื่อยๆใช่เปิดเพลงฟังแล้วก็แปรงฟันก็อาบน้ำเสร็จก็ทาครีมเสร็จก็บีบสิวเสร็จก็มาร์กหน้าบางทีก็แค่เล็บตัดเล็บอะไรเงี้ยก็มีหลายอย่างโฟสสายแล้วไม่แต่ผมจะชอบเปิดคลิปฟัง The Standard เนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมเปิดบ่อย The Standard Pop ด้วย The Standard เป็นอย่างอื่นด้วยผมก็ฟังบ่อยใช่ผมรู้สึกว่าการอาบน้ำผมจะได้ไม่เสียเวลาไงแล้วก็มีแบบความรู้เข้าหูนะตลอดเวลาคลิป The Standard เป็นคลิปที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพสูงที่ผมเปิดฟังนะตอนอาบน้ำของพี่เคนอ่ะพี่ผู้บริหาร The Standard นั่นแหละผมก็เปิดพี่เขาชอบไปต่างประเทศบ่อยแล้วเขาชอบเอาความรู้มาฝากเราไงผมก็แบบเฮ้ยขอบคุณมากครับพี่ที่เอาความรู้มาฝากอะไรเงี้ยเลข8แล้วกันเลข6แล้วกันนะครับเลเวล2เรื่องลึก Hidden Facts เรื่องน่าอายที่สุดที่เกิดในที่สาธารณะคืออะไรผมเนี่ยชอบลืมรูดซิป
ผมชอบลืมรูดซิปผมไม่ได้อยากจะเปิดซิปให้ทุกคนดูนะแต่ว่าผมอะเป็นคนขี้ลืมเวลาแบบแต่งตัวหรืออะไรเนี่ยเราเพิ่งได้ชุดมาจากพี่เนี่ยเราก็แต่งตัวเสร็จใช่ป่ะสิ่งสุดท้ายที่เราลืมเนี่ยก็คือรูดซิปอะไรเงี้ยด้วยความที่แฟนคลับเราเนี่ยชอบมาให้กำลังใจเราแล้วก็จะชอบถ่ายคลิปไงแล้วก็จะเป็นดิจิตอลฟุตปรินท์ที่ เราเนี่ยจะไม่ค่อยรูดซิปออกไปข้างนอกไงเพราะเราเป็นคนขี้ลืมก็เป็นเรื่องที่น่าอายแล้วกันที่ที่เกิดที่สาธารณะประจำครับก็จะเกิดขึ้นทุกไตรมาสครับทุกไตรมาสก็จะมีเหตุการณ์การลืมรูดซิปแล้วทุกคนก็จะเห็นเขินสิถ้าพี่ไม่รูดซิปพี่เขินปะล่ะก็มีครับเขาชอบแซวกันว่าไอโฟนขี้ลืมเลเวล2 Career Path ก่อนขึ้นเวทีมีพิธีกรรมส่วนตัวอะไรไหมก็คือก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งเนี่ยผมจะยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือก็จะมีบทสวดแล้วกันที่ผมจะสวดก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งก็เชื่อนะครับก็เชื่อแต่ไม่ชอบดูดวงครับคนเดียวที่เป็นหมอดูก็คือแม่ผมเนี่ยจะดูดวงให้ผมคนเดียวอายุ12-13แม่ผมดูดวงให้คือแม่ผมเนี่ยจะมีการ์ดเขาเรียกว่าอะไรไพ่อะไรไม่รู้เขาเรียกว่าไพ่อะไรไม่รู้อะที่แบบที่ดูดวงอะไรเงี้ยเขาก็จะแม่ก็จะดูดวงให้เราว่าโอเคเดี๋ยวโตมาเนี่ยจะได้บินแต่บินไปไหนไม่รู้แต่ว่าบินบ่อยมากเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่เชื่อตอนนั้นเพราะว่าผมเคยฝันว่าอยากเป็นนักบินแต่ว่าผมไม่อยากเป็นแล้วตอนนั้นอ่ะผมก็เลยคิดว่าผมไม่ได้บินไปไหนหรอกอะไรเงี้ยผมอยากอยู่ประเทศไทยผมไม่ชอบไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตขึ้นเราก็ได้บินไปหลาย ๆประเทศเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็อาจจะถูกมั้งแล้วก็มีหลาย ๆ เรื่องที่เขาพูดอะไรเงี้ยเลข5แล้วกันครับเลเวล3เงินทองเฮ้ยพูดถึงเรื่องเงินทองด้วยเหรอผมชอบเลยเรื่องเงินทองเคยมีหนี้ครั้งแรกในชีวิตตอนอายุเท่าไหร่โอ้โหอันนี้มันมากคือตอนเด็กๆเนี่ยแม่ผมเนี่ยไม่ค่อยให้ตังค์ไปโรงเรียนไม่ได้แบบว่าไม่มีขนาดนั้นนะแต่ว่าแม่ผมขี้ลืมและแม่ผมชอบตื่นสายแล้วเวลาจะไปขอแม่เนี่ยแม่จะนอนแล้วก็แบบไปก่อนไปยืมเพื่อนเนี่ยมันเป็นทำให้ผมเนี่ยติดหนี้ตั้งแต่เด็กคือการที่โรงเรียนผมเนี่ยจะจ่ายค่าอาหารหรือว่าจ่ายค่าเครื่องดื่มอะไรที่อยู่โรงเรียนน่ะต้องใช้บัตรเขาเรียกว่าสมาร์ทเพิร์สสมาร์ทการ์ดอะไรเงี้ยในการแตะผมเนี่ยก็จะไม่มีตังค์ในบัตรเพราะว่าแม่ผมเนี่ยไม่เอาตังค์ให้ผมในทุกเช้าอะไรเงี้ยเขาจะให้แบบอาทิตย์นึงเขาจะให้ทีอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะบริหารเงินไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะหมดเร็วอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องไปยืมเพื่อนติดหนี้ทีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย2-3 พันนะพี่เป็นอาทิตย์อะแล้วเพื่อนมันก็บอกไอ้โฟนทำไมมึงไม่คืนกูเลยวะเนี่ยมึงมายืมกูทุกวันเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ก็คือการติดหนี้ครั้งแรกในชีวิตของผมแล้วผมอายเหมือนกันนะที่แบบว่าผมไม่มีตังค์คืนอ่ะพี่ผมทำไงรู้ป่ะผมก็ต้องยืมเงินจากอีกคนนึงอ่ะไปให้อีกคนนึงอ่ะพี่หมายถึงว่าเพื่อนในห้องผมมันมีแค่50-60 คนอ่ะมันก็รู้กันว่าไอ้โฟนเนี่ยมึงยืมคนนี้ไปคืนคนนี้เข้าใจป่ะมันก็เป็นความอายของตอนเด็กๆอ่ะแม่ก็บอกว่าดีแล้วได้ใช้ชีวิตแม่พูดอย่างนี้เดี๋ยว แม่แบบว่าดีแล้วเราต้องรู้จักบริหารคนเราต้องรู้จักยืมตังค์คนชื่อไททันขอบคุณมากเลยไททันคือทุกวันนี้เนี่ยหารค่า Netflix กัน ผมนี่ยังติดมันอยู่เลย ผมยังติดไปเลยผมลืมโอนให้มันไงแล้วผมติดมา6 เดือนแล้วก็ขอโทษทีที่ติดค่า Netflix นะเดี๋ยวจะไปจ่ายนะเห็นคลิปนี้ก็ขอบคุณมากตั้งแต่เด็กจนโตนะที่ให้ยืมเงินมาตลอดมาเดี๋ยวเราจะตอบแทนนะขอบคุณมากมันทวงทุกวันแล้วก็แบบกูแบบทำงานไม่มีเวลา ทั้งที่มันไม่ได้เยอะอะไรก็มันแบบหมายถึงว่ามันไม่กี่ร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าติดพ่อคางหมูจนมาตอนนี้4-5 พันแล้วไม่ได้คืนมันละก็คือการปล่อยแหละก็คือเขาก็จะเลิศเขาเลี้ยงลูกเหมือนแบบ passive income อ่ะถูกไหมปกติเราต้องทำงานเราเลี้ยงลูกใช่ไหมเราก็ต้องดูแลแบบใกล้ชิดนะเราต้องแบบ active นะแต่แม่ผมเนี่ยเลี้ยงแบบ passive คือตอนหลับตอนแม่ผมหลับเนี่ยผมก็จะได้ไปใช้ชีวิตในแบบของผมอะไรเงี้ยเหมือนว่า passive income ก็คือแบบว่าเราอยู่เฉยๆแล้วลูกเราเนี่ยก็ไปใช้ชีวิตของลูกเราใช่แม่ผมเลี้ยงอย่างนั้นก็ปล่อยผมไปเลยอะไรเงี้ยคือแม่ผมจะทำงานเนี่ยทำงานของเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะปล่อยผมไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเนี่ยฉันเนี่ยไม่ได้อยู่เฉยๆนะฉันเนี่ยทำงานบ้านนู่นนี่นั่นเนี่ยเธอไม่ได้ทำงานคนเดียวนะ 7 กับ 1แล้วกัน role play สวมบท level 4 ถ้ามีพลังวิเศษได้1 อย่างคือพลังอะไรและจะใช้ทำอะไร ผมอยากมีพลังวิเศษของโดเรมอนขนมปังอ่ะที่กินไปแล้วอ่ะแปะนู่นนี่นั่นแล้วก็เราก็จะจำสิ่งทุกอย่างได้อะไรอย่างนี้อยากมีพลังแบบนั้น
อยากใช้ในเหตุการณ์ที่ต้องเข้าห้องสอบด้วยกัน เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ่านหนังสือ รู้สึกว่าเราจะเป็นแบบคนที่มีความรู้เยอะเลย ถ้าเราทำแบบนั้นได้อะไรเงี้ย เราไม่ต้องเสียเวลานั่งอ่าน นั่งฟังพอดแคสต์ของ The Standard เราสามารถดูทุกคอนเทนต์ของ The Standard ได้ ภายในเวลาอันสั้นไง ซึ่งเราจะถ้าโหแค่เราเสพผลงานของ The Standard ทุกอันได้เนี่ย เรารู้สึกว่าเราจะเป็นคนเก่งคนหนึ่งแล้ว เพราะว่าความรู้ ในโลกนี้มันเยอะ ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะเอาความรู้ทั้งบนโลกใบนี้มาใส่ท้องเราเนี่ย มันก็คงไม่หมดหรอกพี่ ใช่ มันก็ต้องค่อยๆค่อยๆเติมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสวมบทเลเวล 4 ถ้าตื่นมาเป็นเด็ก 10 ขวบอีกครั้ง จะทำอะไรเป็นอย่างแรก ก็คงแปรงฟันก่อนครับผม ก็คงหาเพื่อนแหละ ไททัน ไททัน แล้วบอกว่าอีก 10 ปี 20 ปีก็เป็นเพื่อนกับเรานะเราไม่ค่อยมีเพื่อนเลยตอนโต ขอบคุณไททันมาก เราจะกลับไปหาตลอดนะใช่ ก็ที่จริงก็นัดแบบนัดกันเจอกันอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ค่อยแบบไม่ต้องค่อยตรงกันอะไรเงี้ย บางทีที่มันปิดเทอมเราก็จะทำงาน บางทีที่เราทำงานเราว่างงานมันก็จะเปิดเทอมอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ว่างอะไรเงี้ย เป็นความสัมพันธ์เชิงเจ้าหนี้และลูกหนี้แล้วกัน ที่ทำให้เราต้องผูกพันกัน ทำให้เราขาดกันไม่ได้แล้วกัน ผมก็ขาดมันไม่ได้ มันเนี่ยก็ตัดผมออกไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเอาเงินจากผม มันต้องทวงเงินจากผม ผมเนี่ยก็ต้องพึ่งมัน เพราะว่าแม่ผมเนี่ยไม่เอาเงินให้ผม ใช่ ก็เป็นความสัมพันธ์เชิงเจ้าหนี้และลูกหนี้ มันเป็นนิสัยที่แบบว่าจะไม่ด่าเราเวลาเราไม่คืนตังค์มัน ใช่ มันไม่เคยด่าเลยนะ มันจะเวลาแบบมันทวงเงินใช่ไหมพี่ มันจะแบบ เฮ้ยมึงคืนตังค์กูหน่อยดิ เนี่ยมึงยืมไม่ต้องเยอะแล้วนะ 2,000 กว่าบาทแล้วนะอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ผมก็จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูคืน เฮ้ยมึงทวงอะไรเยอะแยะวะ ก็เลยจะเป็นแบบนี้ ใช่ แต่พอเราสมมติว่าเราทำงานมาได้สมมติว่าผมได้ทำงานการแสดงมาได้ใช่ไหมผมก็จะแบบ เฮ้ยมึงอยากกินอะไรเดี๋ยวคุณเลี้ยงพอตังค์หมดเราก็ยืมมันใหม่ ใช่ ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบนั้น ฟุตบอลครับลูกฟุตบอล การที่แบบว่าเวลาทุกครั้งที่พ่อผมไปดูอย่างเงี้ย เวลาผมมีฟุตบอลหมายถึงว่าแข่งฟุตบอลหรือว่าซ้อมฟุตบอลน่ะพ่อผมจะพาไปดูทุกครั้งเลยก็แบบคอยแบบโคชชิ่งว่าเราต้องเตะแบบไหนอย่างเงี้ยวันนี้เราเตะดีไหมวันนี้เราเตะไม่ดีอะไรเงี้ยพ่อก็จะโคชชิ่งทุกครั้งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องที่เราคุยกับพ่อบ่อยเลข6แล้วกันครับ Hidden Facts Level 5 ความเชื่อที่คิดว่าแปลกที่สุดของตัวเองคืออะไรอันนี้เลยกันไม่ได้เป็นความเชื่อหรอกเป็นก็อาจจะเป็นความเชื่อมั่นในตัวผมว่าผมเนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เด็กอะขำทำไมพี่พูดจริงๆนะเนี่ยแม่ผมเนี่ยพูดตลอดเลยว่าผมเนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีพี่ใช่ผมก็งงว่าไปเอามาจากไหนวะที่ว่าผมอยากเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรเงี้ยใส่เขาอยากเป็นเองไงผมก็งงมาตลอดว่าแม่ผมเนี่ยชอบพูดอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งพอโตขึ้นใช่ไหมมันจะยิ่งจริงจังขึ้นเรื่อยๆโฟสเนี่ยเมื่อคืนแม่ฝันว่าโฟสได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆแม่ว่าแม่ฝันไม่ผิดแม่ว่าแม่มีลางเลยว่าโฟสจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปใช่แล้วค่อยๆแบบยิ่งโตนะยิ่งพูดได้อะแล้วยิ่งแบบพูดรู้เรื่องมากขึ้นนะผมว่าผมก็ไม่ได้พูดรู้เรื่องขนาดนั้นหรอกแต่ว่ายิ่งพูดรู้เรื่องมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะชมว่าเฮ้ยอันนี้พูดรู้เรื่องแล้วนะเนี่ยเห็นไหมมีแววนายกรัฐมนตรีโอ้ยอะไรงงอะไรเงี้ยเขาก็พูดเกาะหูเราบางทีเราก็บ้าจี้ตามนะพี่ใช่เฮ้ยหรือว่าเราเป็นรัฐมนตรีคนต่อไปได้ สวัสดีครับโค้ชชัชวัฒน์ด้วยครับนายกรัฐมนตรี ผมจะทำให้ประเทศนี้เนี่ยแหละขอบคุณแม่ผมนะครับที่ปลูกฝังให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เด็กนะครับผมจะทำให้ประเทศชาติพัฒนานะครับผมเชื่อมั่นในตัวผมครับฝากผลงานนะครับหนังเรื่องกฤษดาพาราไดซ์ด้วยนะครับ11 มิถุนายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์เลยครับผมฝากตัวละครแท็กด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงด้วยนะครับผมเจอกันในโรงหนังครับไททันเพื่อนรักนี่ดำหนึ่งอย่างก็เป็นตู้ธนาคารเคลื่อนที่แล้วกันมันรวยไงบ้านมันขายร้านหน้ารวยใช่ไปอุดหนุนกันได้นะครับบ้านร้านหน้าร้านไททันถ้าก็เรียนหนังสืองงไหมผมรู้สึกว่าไททันเป็นคนตั้งใจเรียนเนี่ยแล้วผมก็อยู่กับมันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราซึมซับความตั้งใจเรียนจากมันทำให้เราต้องตั้งใจเรียนเหมือนกัน